น้องสมหมวยโซ่ฮอตเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็สิไปถ่าย MV เพลงของพี่ปูแดงจ้าก็สิเป็นนางเอกจ้าพระเอกก็น่าจะเป็นมอเตอร์เวย์จ้าก็บ่รู้คือกันจ้าเซอร์ไพรส์จังถ้าเบิ่งมื้อแรกจ้ามื้อก็ทารุณคือกันจ้าปวดผู้เนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันสิไปถ่าย MV เพลงจ้าตอนนี้กำลังเตรียมตัวจัดของอยู่จ้ายังตัวปวดเลยว่ามันเป็นสมมวยคนเดิมเลยจ้าสมมวยคนเก่าซุยโยกันฟ้าล่ะจ้าโตกับบางยังใส่กับบ่มีล่ะเด้อจ้าเด้อวนควายแดงเลยกล้วยยานสมมวยนั่งเอกMVว่าท่านจ้ามื้อนี้ก็เดือนกว่าๆแล้วเนาะจ้าเนาะนี่วันมาลำเลยฝากไว้ในรายการเรื่องของพี่ปูแดงจ้าเร็วๆนี้แม่นบ่เร็วๆนี้ฝากติดตามค่ะ3วันออกค่ะบ๊ายบาย